10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขาราบคาผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูเด็ใครๆก็พูดว่าดูดิผู้ชายลองเปิดมั่งเสร็จได้โดนพามพามพามพราแค่จะขยับฉันก็แค่ตากระทบใจก็จะมาที่ไรอะไรแค่จะขยับฉันก็แค่ตากระทบใจก็จะมาที่ไรอะไรก็ต้องขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละใจที่ยังไม่เปิดขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละรักเธอจะเปิดมารักเธอจะเปิดมารักเธอจะเปิดมาสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะมาทำโครงการจิตอาสาเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมริมชายหาดนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแล้วประมาณที่โครงการของเรานะคะซึ่งได้ร่วมงานและประสานกับโครงการของอันนี้นะคะเป็นโครงการของตำรวจของอะไรนะของสำนักงานหาเช่าสำราญนะคะซึ่งต่อไปนี้จะเป็นกิจกรรมที่พวกเรากิจกรรมที่ทำก็มีตั้งแต่เก็บขยะแล้วก็มีกวาดขยะใช่ใบไม้ซึ่งจะมีแบบนิสิตนักศึกษาของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็เป็นโครงการของนักเรียนเราเองแล้วก็จะเป็นพวกเทศกิจชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะคะซึ่งมาช่วยกันแล้วก็ที่นี่จะทำกันในภายใน1 เดือนละ4 ครั้งสัปดาห์ละ1 ครั้งนะคะต่อไปนี้เราก็จะมาเริ่มเกี่ยวกับปฏิบัติการของเราก็คือโครงการจิตอาสานี้เลยนะคะตามเลยนะคะต่อไปเราจะเริ่มทำงานนะครับเอาเดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยเก็บของด้วยภารกิจที่2ของเรานะคะต่อไปนี้โครงการจิตอาสาของเราที่อนุรักษ์ริมชายฝั่งทะเลหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็จะเริ่มเก็บสิ่งของแบบมีขวดพลาสติกที่เป็นแบบสิ่งปฏิกูลนะคะริมชายฝั่งทะเลให้ดูเป็นระบบเป็นระเบียบนะคะเพื่อรักษาระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมไว้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเชิดชูจังหวัดเพชรบุรีให้แบบเป็นที่ยกย่องแล้วก็น่าท่องสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะนี่ค่ะก็จะเริ่มภารกิจนะคะโดยจะมีตำรวจของเรานะคะเป็นหัวหน้าโครงการอยู่ซึ่งเราก็จะได้มานับร่วมของเขาค่ะตามมานะคะI'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 와서 난리내 알랑가 몰라 난리 나서 빨리 해 있잖아 마리아 너의 머리 허리 다리 종아리 마리아 Good feeling good 부드럽게 마리아 아주 그냥 헉소리 나게 악소리 나게 마리아 Damn girl I'm a party mafia I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. Let's say, gonna make you sweat, gonna make you
a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. ก็จะมาลงมาเป็นในส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของ
าดเจ้าสำราญค่ะก็สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีแล้วนะคะในครั้งนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆจากสถานีตำรวจภูธรหาดเจ้าสำราญค่ะ โครงการ